มีบ้าน Oceansideplace-C15 นะคะไม่ไกลจากทะเลเลยจะเป็นทะเลหาดของแหลมแม่พิมพ์นะคะก็คือเดินออกไปทางหลังบ้านก็ได้อีกนิดเดียวเองก็ถึงทะเลมีครัวแล้วก็เครื่องครัวครบเลยด้านล่างมีห้องนอน1 ห้องที่นอนเสริมเพียบที่นี่เน้นสีสันและเอนเตอร์เทนนะคะมี Wi-Fi มีอุปกรณ์ปิ้งย่างที่เล่นน้ำก็มีนะคะห่วงยางทะเลจะอยู่ตรงนู้นสีฟ้าที่เราเห็นไกลๆนี่เดินไปแป๊บเดียวนะคะตรงนู้นเป็นทะเลข้างหลังนี้เป็นสระบัวเดินไปนิดเดียวเองเดี๋ยวไปดูข้างบนกันถ้าสนใจถ้าชอบก็รีบจองเลยนะคะเข้ามาดูเบอร์ในคลิปหรือในเว็บไซต์ได้เลยจะเป็น Oceansideplace 40 30 45เขาจะมีอยู่3 หลังนะคะตอนนี้หลังนี้เป็น45เซิร์ชเป็น Oceansideplace 44ค่ะจะเป็นเว็บหลักมีอีกห้องนึงมีห้องน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องห้องนี้ก็มีห้องน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นเหมาะกับการมาเป็นครอบครัวนะคะมีหลายห้องก็ราคาไม่แพง